ดีครับต้นหนูดูโอนะครับสวัสดีครับที่อาจจะดูคุ้นๆตาเพราะว่าเราถ่ายพร้อมไปเลย2 เอพิโซดเอาดีๆเอาจริงๆต้นหนูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film คันนี้พูดถึงคันนี้อีกทีได้ไหมเพราะว่าเห็นแล้วชอบแล้วจำได้ว่าคันนี้เราเคยไปถ่าย BMW Story กันใช่ปะคันนี้คือรถแข่งคลาสสิกคันแรกๆของผม ใช่ คันที่ 2 คันแรกเป็น E30 ธรรมดา คันนี้ M3 ก็สมัยแข่งคลาสสิกคาร์คันนี้ถ่าย BMW Story จำได้ว่าตอนเด็กๆยืนบนเก้าอี้คนนั่งแล้วก็เกาะขอบกระจกเนี่ยดูทางดูไปถึงโรงเรียนครับ E30 M3 ครั้งแรกก็ชอบมากว่าทำไมคนเขาถึงชมกันนักกันหนาว่า E30 M3 นี่มันคือรถที่ดีมากก็อาจจะเป็นส่วนแยกนิดนึงนะยิ่งขับยิ่งอยากจะขับเร็วอยากจะเลี้ยวแรงอยากจะเร่งเครื่องเยอะMy name is Napat Asakun. This is my BMW stories. ตอนนั้นทำ2 คันตอนนั้นอู๋มี 30 M3 2 มีรถ คัน บ้านกับรถแข่งซึ่งขายรับประทานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเซิร์ชดูนะครับอันนั้นดีมากเลยนะผมทำเองดีจริงๆ ก็คันนี้ก็เป็นรถแข่งคลาสสิกก็เก็บไว้เป็นโมเมนต้าเอาไปลงสนามบ้างบางทีไปวิ่งงานกรุ๊ป A ของพี่เอกอโนไทยเกือบกลางปีบ้างก็ยังอยู่ใน working order ปกติอยู่ working order แต่ก่อนเนี่ยจะแข่งรายการนี้สิงห์คลาสสิกคาร์ที่แข่งกับพี่ใครได้แชมป์นะปีนั้นลืมกูนี่แหละ ลุงคนนึงอ่ะ ไม่รู้แบบโกงๆแล้วก็ชนะไปอะไรเงี้ยช่างแม่งเดี๋ยววันหลังจะรีวิวรถแชมป์ให้ดู ตอนนี้ยังวิ่งไม่ได้ขึ้นหอยมา4 ปีแล้วอ่ะเข้าเรื่องครับ356คันนี้ความเดิมมาจากตอนที่มาเปิดกราจบ้านผมวันนั้นแล้วก็มีเสียงเรียกร้องเข้ามา 1-2 เสียงว่าอยากดู สูสีกับ G3 สูสี RS กับ G3 RS ว่าอยากดูคันนี้คันนี้ก็จะเป็นรถคลาสสิกคันนี้เก่าที่สุดที่ผมมีผมขอเล่าประวัติ356ให้ฟังนิดนึงนี่เล่าไม่มีอะไรเดี๋ยวไล่รุ่นเฉยๆเพราะว่า356เนี่ยจริงๆมันก็มีหลายรุ่นอยู่ไล่มาหลายเจเนอเรชัน356นี่คือปอร์เช่แท้ๆรุ่นแรกที่ดร.เฟรดินานด์ปอร์เช่ทำหลังจากทำโฟล์คใช่ก็คือรุ่นแรกเนี่ยเขาจะเรียกรุ่นที่มันแบบโคตรแรกเลยเนี่ยเป็นจิมูนคูปจิมูนก็คือเขาในออสเตรียที่โรงงานปอร์เช่เป็นโรงงานเล็กๆอยู่ตอนนั้นก็คือออกมาเป็นจิมูนคูปก่อนปอร์เช่ออริจินอลมาจากออสเตรียไม่ใช่เยอรมันคือเขาเป็นคนเยอรมันแหละแต่ว่าพอแพ้สงครามอ่ะพวกโรงงานในเยอรมันเนี่ยถูกปิดหมดแต่ว่าที่ออสเตรียเนี่ยยังเปิดอยู่ให้เขาแบบสามารถจะทำฟาร์มทำอะไรมาคือปอร์เช่ทำแทรคเตอร์ด้วยจำได้ไหมจำได้ก็คือมันก็เลยยังมีโรงงานนั้นเหลืออยู่นะฮะเขาก็เลยไปทำ356ที่นั่นจีมูนคูปที่เรียกว่าสปิตวินโดว์ที่กระจก2 อันกระจกข้างหน้าเป็น2 ชิ้นประกบกันเพราะทำโค้งยังไม่ได้สมัยนั้นเสร็จแล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นเบนซ์วินโดว์แล้วก็เป็น 356A Pre-A Pre-A ก่อนที Pre-A แล้วก็ A B แล้วก็ B ก็ B T5 T6 มีเหมือนมาร์ค1มาร์ค2แล้วก็ C แล้วก็ C และอันนี้คือตัวสุดท้ายคันนี้ S4 คือตัวสุดท้ายเครื่องแรงที่สุดสมัยนั้นใช่แล้ว91 แรงม้าก็คือจะเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น911
เท่าไหร่นะกี่ม้านะ 91 แรงม้า 91 แรงม้าก็ไม่น้อยนะ 1,600 ซีซี ไม่น้อยนะ สำหรับรถสมัยนั้น เมื่อกี้ เครื่องโฟแคม เครื่องโฟแคมเนี่ยมาตั้งแต่ A เลยเพราะเป็นเครื่องแข่ง แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่า 356A Carrera ก็คือเครื่องควอดแคมคือจะเป็นที่อยู่ในรุ่นเรียกว่า Carrera เป็นรถแข่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า Carrera สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นรุ่นพิเศษมากๆแต่ปัจจุบันก็คือเป็นรุ่นปกติโอเคครับต่อ Carrera ก็จะมาจาก Carrera Pana Americana เป็นการแข่งรถข้ามทวีปอเมริกาไปถึงเม็กซิโก เม็กซิโกขึ้นมา อเมริกาแล้วก็ตอนนั้นก็เอา550ไปแข่งแล้วก็ใส่เครื่องไอ้คอร์ดแคมเนี่ยเครื่องโฟแคมเนี่ยก็เลยเสร็จแล้วก็มาใส่รถถนนด้วยก็เป็นรุ่น Carrera แต่ว่าเรามาพูดถึงรุ่น SC ดีกว่า SC นี่คือตัวสุดท้ายคือโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเป็น Hongrill คันนี้ปี 65 ถ้าจำไม่ผิดใช่1965 ใช่อันนี้ก็เดิมหมด เกือบจะหมด อยู่แล้ว นอกจากกระจก เพราะว่าถ้าเป็นตั้งแต่ BC มาเนี่ยกระจกตัวนี้มันจะเป็นมีหูช้างซึ่งมันไม่สวยในใจผมนะผมชอบแบบกระจกชิ้นเดียวแบบ A มากกว่าคันนี้ก็เลยเป็นกระจกแบบ A และเวลาอยู่เมืองไทยเนี่ยพอเปิดปุ๊บเนี่ยมันกว่าจะยื่นมือรับบัตรได้พี่มันต้องอ้อมแบบคือแม่งไปไม่ได้อะมันติดด้วยนะมันติดเนี่ยเพราะว่าพี่ไอ้356เก่าพี่มันก็ติดเวลาจะเปิดประตูไปทำอะไรจะติดหมดมันทำไม่ได้มันทำยากมากก็คันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเดิมอัปเกรดนิดหน่อยเพื่อให้มันใช้งานในชีวิตประจำวันสมัยนี้ชีวิตได้ยุคนี้ได้ quality of life quality of life คือหนึ่งเนี่ยจานจ่ายเนี่ยตัวนี้เนี่ยข้างในเนี่ยเป็นจานจ่ายไฟฟ้าเพื่อที่จะ adjust ตามอุณหภูมิตามอะไรน้ำมันตามอะไรหลายอย่างได้คือคาบิวเองเหมือนเดิมหมดแต่ว่า adjust จานจ่ายเอาคาบิวเป็น Weber บอ เช่มันมีเป็น Zenith มาด้วยแต่ว่า Zenith นี่รู้สึกจะเปลี่ยนทิ้งกันหมดเพราะว่ามันทำงานมันเขาเรียกอะไรมันดูแลยากใช่อันนี้ก็จะเป็นWeber แล้วก็จานจ่ายนี่เป็นไฟฟ้าแล้วก็ติดแอร์อันนี้คือสิ่งที่ไม่เดิมคือติดแอร์ต้องมีอยู่แล้วแล้วก็ขยายออยล์คูลเลอร์ให้ใหญ่ขึ้นเพราะออยล์คูลเลอร์สมัยก่อนนี่แม่งเหมือนแท่งเหล็กอันนึงคือเหมือนมันมีไปทำไมก็ไม่รู้เมื่อก่อนนี้ก็เรียกเป็นทัมโบนใช่ไหมมันจะเป็นไม่มีรังผึ้งแล้วก็ไม่มีพัดลมมันแค่เป็นอย่างเงี้ยให้มันระบายเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็จบกันไปอันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องเหมือนเครื่องโฟล์กแต่ว่าสโตรกมันจะยาวกว่านอกนั้นคือเดิมหมดคือรถพวกนี้เมื่อก่อนเราต้องบอกว่าสภาพมันไม่เหมือนสมัยนี้เนาะกระจกมีข้างเดียวก็พอเพราะว่ากูเร็วคนอื่นไม่ต้องมองข้างหลังมากจริงๆกระจกมองข้างเป็นออปชั่นนะแล้วเขาก็ติดกันข้างเดียวสมัยก่อนจริงๆไม่มีด้วยกระจกมองข้างแล้วก็ขยายแคลงน้ำมันเครื่องเพิ่มมาอีกประมาณลิตร1ลิตรหรือ 1.2 ลิตรอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเซอร์คูลเลตเยอะขึ้นให้มันโคบกับให้มันอยู่กับอากาศวันนี้ได้แค่นั้นที่เหลือนี่คือเดิมหมดคราวนี้ก็ไปออกทริปมาแล้วไปมาเลมาแล้วทริปมหาโหดของพวกเราทริปมหาโหดจากอินเดียนโอเชียนไปแปซิฟิกโอเชียนจากไทยแลนด์ไปก่อนด้วยนะทริปที่ขับ2ชั่วโมงซ่อม1ชั่วโมงทุกวันขับ2ชั่วโมงซ่อม1ชั่วโมงดีที่ไม่ใช่รถเราไงไม่ใช่คือออกทริปเนี่ยทริปนั้นขับครึ่งชั่วโมงซ่อม1ชั่วโมงทุกๆครึ่งชั่วโมงซ่อม1ชั่วโมงคือการออกทริปรถเก่าเนี่ยผมได้สัจธรรมบางอย่างว่าถ้าเราไปกับเพื่อนนะต่อให้รถเสียยังไงนะก็สนุกถ้าไม่ใช่รถเราถูกเราจะนั่งขำไม่ใช่รถเราถ้าเป็นรถเราไม่สนุกชิปหายเลยก็ตั้งแต่วันนั้นมาวันนี้เนี่ยก็คือจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนอกจากเปลี่ยนเบาะทริปนั้นเป็นทริปแรกที่รถคันนี้เสร็จใช่ที่ออกทริปจริงจังก็ตอนนั้นขับเยอะเหมือนกันนะจากเมืองหัดใหญ่ขับสะดาวปีนังเบลลุ่มฟอเรสต์ข้ามมาดังกานูแล้วกลับที่สุไหงโกลกกลับมาด่านสุไหงโกลก 2,000 กว่าโล2,000 โลมั้งแต่ไม่ได้ละใครเพิ่งมาดูช่องเราแล้วอยากจะดูทริปนั้นก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับเป็น3 เอพิโซดเต็มๆเลยไปกับมาริโอด้วยภูริด้วยทริปนั้นแบบสนุกมากพี่ตีด้วยมีรถพี่ตีคุณเอด้วยจริงๆนั้นรวมดาวเลยนะทริปนั้นไม่โคตรมันเลยนะครับก็จะมี B36 คันนี้มี911ชอบมีเบสพี่เต้นพัสลามีเต่าคันแรกของมาริโอมีอัลฟาของแบมมีอัลฟาของลิ914พี่ตีมี914พี่ตีแล้วมี912เครื่องแตกของพี่ที่ไปในครึ่งทริปตัวนี้ยังวิ่งไม่ได้อยู่เลยยังไม่เสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะไปแก้มือก็ยังไงฝากติดตามไปชมดูได้นะเพราะว่าทริปนั้นถ้าเกิดถ้าเรามองย้อนกลับไปนั่นจะเป็นทริปที่มีความทรงจำที่สนุกมากทริปนึงก็คันนี้ก็ไปจนกลับไม่มีปัญหามีเรื่องไฟนิดหน่อยแอร์เย็นเพียงเพราะถือว่ามีเรื่องรอดน้ำรั่วฟิวขาดก็ถือว่ารอดถ้าเทียบกับคนอื่นรอดแล้วเปลี่ยนเบาะวันนั้นเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยไม่ต้องวันนั้นหรอกเนี่ยเบาะเดิมอยู่นี่เบาะเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบคลาสสิกตรงรุ่นไม่มีหัวเพราะว่ารุ่นปีนั้นนี่มัน
เบาะเหมือนกับรถพี่เลยนี่ คล้ายๆอันนี้ OMP อ๋อก็มาใส่ได้เลยสิ จะไม่ได้สิ ทำไมอ่ะ เบาะกู ไม่ใช้มึงวันนี้ฝุ่นเกาะเขอะมึงให้กูใส่ไม่ดีกว่าหรอ นั่งก่อนตูดไซส์พี่ไม่น่า ใช่ นั่งได้ คืออย่างนี้ โอ้โหพี่ถ้าจะล้นมาจากเบาะไปลดความอ้วนก่อนปะ คือรถเอ้ยเหี้ยผอมลงเยอะเลยสัตว์คือเบาะไอ SC ของพี่อ่ะ ประเด็นแม่งคือตรงเนี้ยมันโลคัสมากเราอะไม่ค่อยตกหรอกคนขับอะแต่คนนั่งอะคอมเพลนคือคุณแก้มอะ อันเนี้ย เขาบอกว่าเขานั่งไม่ได้ อัน เลย เนี้ย เพราะว่า นั่งดีขับทางไกลได้อย่างแต่ข้อเสียคือมันไม่มีพนักพิงเบาะหัว คือเบาะรุ่นเก่าๆมันจะไม่มีพนักพิงหัว แต่พนักพิงหัวนี่สำคัญกันนะ สำคัญก็ทริปนั้นอ่ะพอไปทริปนั้นกลับมา ปวดคอ ถึงต้องเปลี่ยนเบาะเพราะรู้สึกว่าคือจริงๆขับฉุยฉายในเมืองแค่นี้พอไม่มีปัญหาสวยทุกอย่างแต่คันเนี้ยเราจะมี Epic Trip ปีหน้า ปี 2025 ก็เลยจะเริ่มเตรียมคันนี้ให้มันสามารถเป็นรถ long distance ได้จริงๆ คันนี้คือพี่ว่าตั้งแต่ตอนไปมาเลก็รู้แล้วว่ารถมันพื้นฐานมันจบแล้วล่ะ คือตอนไปมาเลเนี่ยไม่ใช่ว่ารถเก่ารถเสียอะไรนะอย่าเข้าใจผิดนะคุณต้องไปดูเอพิโซดนั้นก่อน มันโหดมาก มันโหดมากคือมันไม่ใช่ไกลอย่างเดียวไกลก็เป็นส่วนหนึ่งแต่คุณภูริผมบอกว่าคิวคุณมาริโอได้เฉพาะตอนนี้เท่านั้น แล้วเป็นช่วงเขาเรียกอะไรนะฮาลีลอยอ ก็เป็นวีคเอนของชาวมุสลิมก็ เป็นเหมือนสงกรานต์ ข ข อ อง งคนมุสลิมอ่ะคือทุกคนกลับบ้านหมดเหมือนสงกรานต์แบบไปไหนก็รถติด เขาก็ ขึ้นเขา กลับบ้าน แม่งขับ4ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแบบบ้าบออะ โหดมากคือทริปนั้นทำให้เรียนรู้ว่าอะไรที่มันใกล้จะไปอ่ะถ้าไปเจอสภาพแบบนั้นอ่ะมันไปเฮดเรสสำคัญไหนสำหรับรถคลาสสิกไหนเล่าสิอันนี้แม่งโลแบ็กมากเลยนะ ได้มันโล เมื่ แบ็ อย ค นะ คือรถสมัยก่อนไง เมื่อยไหม คือขับอะไม่เมื่อยเพราะว่าคนขับยังไงเราต้องจับพวงมาลัยไง อืม แต่คนนั่งอ่ะมันไม่มีอะไรให้พิงไง นี่มันไม่มีเลยนะมันต้องนั่งเกรงๆนะใช่ไม่ได้ ของพี่คันนั้นอ่ะมันยังคันเขียวมันยังมีเฮดเรสแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะตรงเนี้ยมันไม่เกาะมันไม่เป็นบัคเก็ตเลยแล้วพอขึ้นเขา3ทริปนั้นน่ะแล้วแก้มก็ไปทริปนึงอ่ะก็คือเลี้ยวทีเขาก็แทบจะหลุดจากเบาะเลี้ยวทีหลุดจากเบาะเขาก็สุดท้ายเขาบอก อยากให้ ไม่ไหว แก้มนั่งตักก็บอกมาเถอะ ไม่ไหวขับเองยังจะเหนื่อยมากเลยช่วงมีเมียทั้งแต่ด้วยมันยากไปแต่ว่าอันนี้บอกอะไรอ่ะ อันนี้โคบรา รุ่นหรือยี่ห้อ ยี่ห้อ จริงๆ ถ้ามีโอกาสอยากจะเปลี่ยนคันเขียวเป็นเบาะแบบเนี้ยเพราะว่าน่าจะเวิร์กกว่าเยอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอขึ้นเหนือแล้วพอมันไม่มีอะไรซัพพอร์ตนะ คืออันเนี้ยผมกะจะไปที่เราจะไปทริปยาวเรา อย่างนี้โอเค ปุ๊บมัน โอ้ยนี่สบายเล รัด ย ตัวมีพิงหัวได้ อันนี้สั่งมาเหรอ สั่งมาโคบราสังกฤษอันนี้สังกฤษ แต่ยี่ห้อโคบราใช่ไหม ยี่ห้อโคบราแต่มันจะเป็นทรงเรียกทรง เขา อะไร ทำคลาสสิกกันทุกยี่ห้อเลยเนาะ ใช่ โอ้ยคัดเบานี่สบาย แล้วก็เดี๋ยวอันนี้พวงมาลัยก็ไม่เดิมมีแต่มันใหญ่ อันนี้ก็เปลี่ยนเล็กลงไซส์หนึ่งเป็นโมโตริต้า คือเมื่อก่อนเนี้ยก็เวลาเขาขับรถอ่ะถ้าเกิดเป็นของเดิมๆทุกยี่ห้อมันต้องขับท่าเนี้ยมันต้องกางขาขับอย่างเงี้ย เพราะพวงมาลัยมันติด พวงมาลัยมันจะใหญ่มากอัลฟาก็เป็น อั อั น ล เนี้ย ฟาปอร์เช่ก็เป็น อันนี้เล็กลงครึ่งนิ้ว อย่างนี้มันก็จะพอดีหน่อย แต่พอดีหน่อยแต่ว่าคิดว่าถ้าอันลองดิสเซนส์ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนอีกทีนึงเพ หรือ ราะว่า ว่า ถ้าเกิดพวงมาลัยไม้นี่แม่งขับนานขนาดนั้น หรือว่าไม่แล้วอยู่จะเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นอะไรอ่ะ อะไร ให้ ที่ เล็ก มัน ลงเหรอ นุ่มหน่อย คือพี่ถ้าต้องจับนานเป็นเดือนขนาดนั้น แต่ มันไม่ไหวนะ พี่จะ recommend ว่าอย่าเปลี่ยนให้พวงมาลัยเล็ก ไม่เปลี่ยนให้เล็กแต่อยากให้มันคันอื่น มันหนั ที่ ก เขาไปทริปอย่างนั้นเขาเอาไอ้กริปจักรยานกริปเทนนิสพันขึ้นไปเลย เหมือนเอาอะไรมาหุ้มไว้อีกที ใช่ พี่จะบอกเลยว่ารถคลาสสิกใส่พวงมาลัยเล็กแล้วขับไม่ดี แล้วแน่นอนหนักด้วย หนักแล้ว feeling รถมันเปลี่ยนเลยแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะเราว่า เพราะว่าอย่างไอ้คันช้อนเบียดเหมือนกันสุดท้ายตอนแรกมีอยู่ช่วงไปลงแฟลตก็เปลี่ยนเป็น13 นิ้วอะแล้วก็ใช้อยู่อย่างนั้นอะแล้วก็รู้สึกว่าทำไมรถมันแบบพอไปเปลี่ยนเป็นอัน14 15 นิ้วแล้วโอ้โหคนละเรื่อง คือสมัย356เนี่ยมันจะมีทำหลายโรงงานแต่คันนี้ทำที่คาร์แมน คาร์แมน คันนี้ทำคาร์แมน คือเมื่อก่อนเนี้ยไอ้ช่วง36เนี่ยปอร์เช่ผลิตเองไม่ทันนะฮะก็เลยต้องเอาซอร์สผลิตบอดี้ก็จะมีโรงงานคาร์แมนเป็นอีกหนึ่ง โรงงานหนึ่ง แล้วก็มีอีกอันหนึงอะไรนะ มันจะมีอยู่2โรงงานแล้วก็ผลิตที่ปอร์เช่เองคือขายดีนะเมื่อกี้แอบเข้าไปดูตัวเลขของ356ทั้งหมดอ่ะตั้งแต่รุ่นแรกจนรุ่นสุดท้ายอ่ะเกือบ 80,000 กว่าคัน 36A ขายดีที่สุด 2T5 กับ T6 รวมกันก็ 40,000 กว่าคันละที่เหลือเป็นตามรุ่นไปเฮ้ยอันนี้อะไรฮะ อันนั้นล็อกเป็น security สมัยก่อนให้เข้าเกียร์ไม่ได้คือมันจะมีกุญแจดอกหนึ่งเนี่ยซึ่งมันสามารถใส่เกียร์เหมือนเกียร์1หรือเกียร์ถอยหลังจะไม่ได้แล้วก็ดอกเนี้ยก็เสียบแล้วก็ล็อกกึกไว้เป็น security สมัยก่อนสีโรงงานคันนี้สีแชมเปญเยลโล่คำว่าสีโรงงานคือสีที่เขาเกิดมาสีนี้เขาเกิดมาสีนี้แต่ไม่ใช่สีเดิมพ่นใหม่แล้วเข้าใจแต่ก็คือสีเขาเรียกสีเดิมจากโรงงานแชมเปญเยลโล่ซึ่งก็เป็นสีหายากนิดหนึ่งเหมือนกันส่วนใหญ่มันจะดำแดงไม่รู้เป็น paint to sample สมัยก่อนป่ะนะ
เคครับ ก็เป็นเอพิโซดสนุก ดูรถสบายๆของเรา ๆครับ อยากดูคันไหนอีกก็ว่ามา อยากได้คันไหนก็เสนอราคาได้นะครับ ผมขายทุกคัน ชอบมีคนหาผมไม่ขายรถ ผมขาย เดินมาผ้าหลุด เงินมาผ้าหลุดเสมอ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film